ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมาพอครับอจวน้อยแล้วครับผมมื้อนี้นะครับมีฝนตกลงมาได้พี่น้องเด้อณตอนนี้นะครับเวลาโดยประมาณก็สิประมาณ4 โมงแรงนะครับของวันที่17 กุมภาพันธ์นะครับ17 กุมภาพันธ์นะครับ2562นี่แหละครับฝนกำลังเริ่มทยอยลิ้นลงมาครับนี่ณตอนนี้นะครับบริเวณแถวๆใกล้ๆกับมหาไร่ราชภัฏ101นะครับมานะครับขึ้นฟ้าขึ้นฝนมาแล้วพี่น้องครับขึ้นฟ้าขึ้นฝนมาแล้วครับโอ้ยผู้ไปผู้มาระมัดระวังเด้อฝนตกจังซี่นี่บนทางมืดๆนี่พี่น้องเอ้ยระวังเด้อครับเด้อขี่ตมขี่ตะลืนฝุ่นนะครับหรือเศษดินเศษอีกอย่างต่างๆแหละครับร่วมทั้งขม่าวควันรถยนต์นี่แหละครับมันติดอยู่กับบริเวณพื้นผิวของถนนลาดยางให้มันถือฝนไม่ไหมจังซี่นะครับโอ้ยเป็นตะมืนคักพี่น้องเอ้ยระมัดระวังเด้อผู้ขี่รถขี่เรือก็ได้นะครับกำลังขึ้นมาครับกำลังย่อยเม็ดลงมาแล้วครับตอนนี้ครับบริเวณท้องฟ้าโอ้กำลังขึ้นครับกำลังแหลมมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้มียังครับกะโอ้ดีใจที่ฝนตกดีใจแท่นต้นไม้ดีใจแท่นหญ้าดีใจแท่นทุแนวครับฝนตกลงมากะดิซุ่มสิเย็นซุ่มซื่นพี่น้องเอ้ย ข่าวจากกรมอุตุก็บอกว่าฝนนี่มากทิ้งช่วงนะครับจะขาดเคลื่อนไปจักหน่อย แต่ก็มาพี่น้องเอ้ยนะครับพอดีเอาจวน้อมาแวะหาทีมงานนะครับกินกาแฟดอยสร้างสาขาทางศรีละภูมิมหาลัยราชภัฏ101นี่แหละครับพี่น้องครับผู้ใดผ่านมากับแวะด้วยครับเด้อกาแฟดอยช้างสุดยอดนะครับสุดยอดอจวนขอการันตีพุ่นแล้วครับฝนตกพี่น้องฝนตกโอ้จะมันเขาเอิ่นว่างไหนล่ะฝนห้ำดอกบางวงกับบ่แมนครับเพราะว่าบางวงบางต้นเป็นดอกแล้วครับ นะครับ คุณครับบางวงบางนี้จะบางวงต้นนี้ครับเป็นดอกแล้วครับพี่น้องครับโอ้ฝนตกดีใจครับดีใจแท่นต้นใหม่ดีใจแท่นหญ้าดีใจแท่นงัวแท่นข้วยสุแนวครับพี่น้องครับฝนตกลงมาหญ้ากะสีงามต้นไม้กะสีเขียวนะครับดีต่อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะว่ามันร้อนหลายกะจังสังเกตต่อไปได้พี่น้องเด้อปีนี้มันสีหนาวคักบ่มันสีแรงคักบ่ฝนสีแรงคักบ่หรือมันสีท่วมหรือมันสียังไงเบิ่งกันได้พี่น้องเด้อมื้อนี้พยายามถ่ายวิดีโอคลิปสั้นๆไว้เพื่อเป็นสักขีพยานการันตีว่ามื้อนี้วันที่17 กุมภาพันธ์2562ฝนตกทั่วไปครับบ่ว่าสิเป็นเขตพื้นที่สารคาม101นะครับเริ่มย่อยพกเป๊กลงมาแล้วพี่น้องครับ บ่มีอย่างไรครับดีใจแห้งนะครับกับบ่มีอย่างไรครับพี่น้องครับก็เอาไว้เท่านี้ก็ได้ครับเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ